ค่ะน้องมาจากโรงเรียนอะไรคะจอมพลังอุปถัมภ์ค่ะน้องมาจากจังหวัดไหนคะพระนครศรีอยุธยาน้องๆชื่ออะไรกันบ้างคะเกรฟค่ะเข็มค่ะน้องๆมาที่นี่นะน้องๆสนใจสาขาไหนเป็นพิเศษไหมคะค่ะที่ตั้งใจมาก็จะเป็นบริหารศิลปะแล้วก็ที่นี่แหละค่ะสื่อสารมวลชนนั่นแหละค่ะหนูบริหารแล้วก็สื่อสารมวลชนค่ะงั้นพี่ขอ3 คำให้กับงาน MCT Open House หน่อยค่ะยอดเยี่ยมมากค่ะ
เล็งไว้แน่ สุดยอดมากแล้วเจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วน้องค่ะ ก็สนุกครับร้อน เรามีคณะไหนไหมที่เราสนใจเป็นพิเศษหรือว่าสาขาไหน แบบว่าเล็งไว้อะไรอย่างเงี้ย บริหารธุรกิจครับ ตอนนี้อยู่สื่อสาร น้องสนใจบริหารสื่อสารครับ ว้าวเรา หลากหลายนะคะเห็นไหมในมอเราเนี่ยคือเราเตรียมหลักสูตรที่หลากหลายให้น้องได้เลือกเลย ไปเจอกันที่คณะสื่อสารนะคะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย